ตรงนู้นป่ะอ๋อตรงนี้เป็นตลาดกึ่งดำนะตลาดชาวบ้านนะโอเคเพราะเช้าตอนนี้มีตลาดของชุมชนเลยนะน่าจะเป็นพวกตลาดอะไรอย่างนี้แหละที่นี่เขาปลูกกล้วยเขาไอ้นี่มาห่อทำไมอ่ะเพื่อไม่ให้แมลงตอมหรือว่ายังไงอ่ะ ก็น่าจะใช่ครับ หรออ๋อน่าจะใช่นะทางไม่ค่อยดีนะเนี่ยดินเหนียวเข้าไปลึกไหมต่อ เลือกครับ ลึกเลยนะโอ้โหเอาเลยช่องเข้าหรือเปล่า ถ้าทางจะเลยช่องเข้ามาหน่อยนะจะดีนะได้เห็นพวกผมนิดหน่อยมาแล้ว2 หนุ่มมาแล้วมาตามแล้วเห็นแล้วพูดในทางเข้าครับโอ้ดูสาวๆข้างหน้าครับโอ้เนี่ยทางไม่ดีเลยครับพี่ลงก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับ โอ้โหทางไม่ดีจริงๆ ดูเอาหินมาอัดเนี่ยเสียงครับต้องย่อนขาหน่อยพี่ตรงนี้ไปดูนี่ดูทางนี่ต้องลงเดินครับมันหินชันๆเลยนะก็อีกสักพักใหญ่ๆเลยเดี๋ยวดูช่วงที่มันน่าสนใจอีกทีนะครับ ไปแอบที่ไหนมาไม่เห็นเลยไปทำอะไรมาฟาดเข้าห้องน้ำโอเคไปโอ้ทางไม่ดีเลยโอเคครับเดี๋ยวเจอกันระหว่างการเดินทางอีกครั้งนึงครับกับมาแน่ทัวร์แล้วก็น้องๆที่ไว้ไซครับโอ้โหดงกล้วยล้วนๆครับเต็มภูเขาเลยครับทุ่งข้าวภูเขาใหญ่มากครับด้านหน้านี่น่าจะเป็นพวกมงได้ไหม คนงานสวนกล้วย ฮะ คนงานสวนกล้วย คนงานสวนกล้วยนะอ๋อพาร์ทผู้สาวกำลังเป็นเสื้อพอดีนี่น่าจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปก็คือยังอีลึกเลยใช่ป่ะ ครับ อ๋อน้องๆพวกนี้น่าจะไปเที่ยวมั้งนะมั้งไว้ก่อนเห็นเส้นทางแล้วทรมานใจเลย โอ้โหกล้วยจะเยอะขนาดนั้นดูครับเป็นต้นกล้วยครับที่นี่ครับลงเดินนะลงก็ได้นะโอ้โหได้ไหมโอ้โหโด
บากดีไว้ยโอเคเลยอุ๊ยพี่ลงดีกว่าโอ้ยหนักเลยตัวเรายิ่งหนักอยู่แล้วเดินไปก่อนไปเลยไปเรื่อยๆเลยไม่เป็นไรพี่เดินได้ทางไม่ดีครับช่วงนี้ครับก็เดินไปก่อนกล้วยที่นี่เขาปลูกเยอะมากเลยโอ้โหพี่บากดีๆนี่เองปั๊บนะเดี๋ยวผมค่อยๆไปดีกว่านะเพราะทางก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆก็คงได้ดูทางที่มันอุ้งลุกคุกคักแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วในหนึ่งก็คือเห็นบ้านคนงานปลูกกล้วยเราไปตามน้องนู้นหรือเปล่าหรือไม่ใช่เอาเราไปทางหรอโอ้มีแต่ดงกล้วยกับบ้านคนงานปลูกกล้วยเต็มเลยครับทางไหน ดูแหละ ถามทางก็ได้ถามทางก็ได้ไม่เคยไปถามก็ได้สาวๆคนนู้นไปภูเขาทำไมนะมีบ้านคนเหรอไปสวนเนาะปาร์ตนะน้ำเกิงนะถามทางปะเนี่ยถามทางโอ้เอาน้ำห้อนเดี๋ยวถามทางแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหเลยนะ โอ้โหอ่ะ น่าจะเป็นทางหลักนะมันไม่มีป้ายบอกทางเลยครับทางนี้เคยมากันเปล่าเคยมาอยู่แต่ว่าไม่ได้มานานแล้วก็ลองดูเขาบอกว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่เลยนะแยกถนนเป็น2 เส้นแล้ว เหรออ๋อแยกถนนเป็น2 เส้นงงวันทีนี้ภัยกระจายเลยเว้ยตำรวจที่ไหนจะมาจับวันเนี้ยทางแบบนี้พี่รอนู่นต่อโอ้นี่ครับคนงานปลูกกล้วยเขามีซุ้มอยู่แบบนี้เลยเต็มเลยอะโอ้โหนะไปเรื่อยๆครับก็อีกคงไกลนะครับก็ดูบรรยากาศชนบทของห้วยทรายครับหลายคนไม่เคยมาครับต้องเป็นอันแน่ทัวร์เท่านั้นครับที่ถึงจะมาถึงแบบนี้นะครับแต่หลายๆคนอาจจะมาถึงก็ได้นะแต่ไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูแต่ผมต้องการให้เพื่อนๆได้เห็นว่าธรรมชาติของห้วยทรายยังมีอยู่ครับแล้วก็จะงงอีกแล้วใช่ไหมมี2 เส้น หลงแน่ๆเลยงานนี้ ไม่ได้มาทางแล้วครับโอ้เส้นทางบางช่วงจะเป็นน้ำไหลนี่ครับตลอดเลยนะแต่ว่านี่ก็ได้ไหมเอาไปได้ก็ได้พี่ลงไหมมันลึกจังเลยอ่ะแต่น้ำใสมากครับดูดิค่อยๆไปครับเดินข้ามไปครับอุ้ยน้ำใสมากเลยดิโอ้โหมีทงเครื่องไว้เฮ้ยหลบให้ดีนะ เฮ้ยนี่ก็ขึ้นได้โอเคผีทรงผีเสื้อเต็มเลย ไปไม่ถึงแล้วไม่มีคนเลยนะ ดูฝีมือหน่อยดูฝีมือนะโอ้ใช้ได้งามลงแม่ ลองซิจะล้นโอ้ทุ่งนาที่สวยมากเลยอ่ะโอ้ ลงกันเดี๋ยวพัดตกน้ำเลย ตกดาวคู่กันเลยนั่งหัวเราะเลยนะโอ้ครับสวยครับไปต่อครับสุดยอดมากเลยอ่ะ คือทางเปลี่ยน นี่ ไป ต้นอะไรต้นส้มต้นมะกรูดเนี่ยมะนาวส้มนะอ๋อต้นส้มด้วยเห็นไหมนี่อีกแล้วโอ้โหอันนี้น้ำใหญ่เลยอ่ะหมดแล้วไปทางไหนอ่ะผิดทางมาเนี่ย ขึ้นมานี่แหละไม่ผิดครับ เป็นแล้ว ไปต้านกันเลยพี่ไปต้านกันไหมครับ เลี้ยงกลัวเป็นตา อ๋อเลี้ยวขวาไปตาดหมายถึงว่าเราต้องเดินไปใช่ป่ะแล้วนี่จะข้ามไปยังไงรถเนี้ยไม่ถ้าเกิดไปน้ำอุ่นไม่ได้ก็เอาแค่ใต้ก็พอมั้งเพราะว่าดูแล้วรถข้ามได้มันเตี้ยไปน้ำตกก่อน น้ำเลยอะไร ก็เดี๋ยวเอารถข้ามนี้ก่อนเราไปน้ำตกกันดีกว่าครับโอ้โหคือเดินข้ามไปได้แต่รถน้องๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวไม่ได้ไป ไม่ถึงไปน้ำตกก่อนเอารถจอดไว้นี่ก่อนก็ได้ครับโอ้โห ยังอีกไกลน้ำอุ่นเอารถจอดเก็บก่อนอ้าวไปเหรอโอ้ยน้องข้ามเลยเวะฮะเฮ้ยกูเสียวแทนจน
ปาติโทไหวเปล่าสาธุไอติดหนุ่มเว้ยมันละโก พี่ด่า เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กโอ้ยบอกแล้วอย่าเลยโอ้ยตายแล้วครับหมดแล้วพี่ว่ายกคนละข้างเอาข้ามไปดีกว่าไปเร็วๆอะถ้าไปก็ไปเร็วๆได้เลยอะ อันนี้เนาะ ดูหน้าผมดิถ้าไปต้องเร็วๆอะถ้าไม่ไปก็ต้องจอดไปเลยอะเดินไปน้ำช่วงนี้น้ำเยอะด้วยไหมเร็วๆเลยจบหมด แล้วคิดว่าจะติดวันเนี้ยโอ้ยตายแล้ววัดเม็ดเลยว่าติดไม่ติดอย่างนี้จะรอดไหมสิน รอดอยู่ รอดคันแล้วแต่คันของต่อนี่ดิ น้ำแม่ ก็ทำเอา เครียดเลย ครับเกือบต้องมองว่ะลูก ไปดูใกล้ๆครับ ไปเช็คแล้วงานนี้มีเศร้าแล้วโอ้แต่น้ำตกสวยมากเลยเปียกครับครึ่งขาโอ้เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขปัญหาก่อนนะครับกับอันนี้โทรกินขึ้นนองอะไรครับแล้วก็น้องๆนะโอ้น้ำพุ่งออกมาจากเครื่องเต็มเลยอะไหลไปหมดเลยเมื่อกี้โอ้โหหมดแล้วกู ว้ายไม่น่าเลย ดูผีเสื้อก่อน ไปอยู่บนห้องแม่ ครับเดี๋ยวขอดูผีเสื้อแป๊บนึงโอ้โหงามโอ้โหที่นี่ธรรมชาติสุดๆครับ แต่ว่าคราวนี้จะทำไงต่อครับน้ำเรื่องจริงดูนี่น้ำครึ่งเข่าผมเลยเห็นไหมขออนุญาตแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับกับอันแน่นอนที่น้อยครับความไม่สุขอยู่บนการเดินทางนะครับจะโดนไหมเนี่ยอ้าวฟัดทำท่าเหมือนจะดีใจเหมือนจะติดอะแต่มันน้ำมันเข้าเครื่องมาหรือเปล่าวะลุ้นงานนี้ทั้งร้อนทั้งเส้นทางทรหดแล้วก็เส้นทางน้ำเดี๋ยวก็ต้องมีขากลับอีกก็อาจจะช่วยแล้วกันครับผมไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงน้องเคยมาตั้งนานแล้วฟาดไปได้แล้วดับเลยวอร์มสักพักก็ได้ น้ำไหลอยู่เลยอะเห็นน้ำพุ่งมาปุ๊บเลยช่วง
วงนี้น้ำมันเยอะนะก็ขอวนาให้ไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าทางอยู่อีกยาวไกลครับดูครับแล้วเส้นทางก็คล้ายๆจะเป็นร่องน้ำอย่างนี้เรื่อยๆแล้วผมไม่คิดว่าจะมีผมก็จะภาวนาจะให้มีลึกขนาดนี้เลยนะครับเอาละพอได้แล้วนะ ก็ติดตามชมกันตอนต่อไปครับเส้นทางนี้คงมีน้อยคนที่จะได้มาถึงถ้าไม่ใช่อันแน่โดนี่มันก็หาคนมาแบบนี้ยากนะต่อไปมาจากน้ำเมื่อกี้ครับเราจะไปตาดต่อนะน้ำตกนั้นจะสวยครับสู่เส้นทางไปตาดนะมีชื่อตาดมาทีเนี้ย ตาดน้ำเกิง ตาดน้ำเกิงนะอ๋อเอาอีกแล้วเหรอ เอาจอดไว้นี่ก็ได้ จอดไว้นี่ดีกว่าไม่เอาโอ้โหจอดไว้นี่นะ เดี๋ยวก็พัง จอดนี่ดีกว่าโอ้โหอีกแล้วจอดไว้นี่ดีกว่าโทษเดี๋ยวพี่ลงก่อนต่อโอ้ยโอ้เดินไปดีกว่ามันสงสารรถมากเลยไปเดินไปพี่ว่ามันคงไม่ไกลใช่ป่ะไม่ไกลเดินไปดีกว่าเดี๋ยวรองเท้าเอาไปใส่ข้างบนนะครับถอดรองเท้าก่อนนี่ครับเปียกแล้วก็ให้เปียกไปเลยโอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบชื่นใจปลาเยอะครับปลาเล็กๆเยอะมากดีเลยโอ้ยสุดยอดโอ้โหทรายเท่านั้นครับด้านล่างครับโอ้ยใส่เท้าแป๊บนึงวันนี้ครับได้ลุยตะกิ้งตั้งแต่วันเลยครับที่ห้วยทรายใครจะไปเชื่อว่าห้วยทรายมีที่ให้เราตะกิ้งด้วยเห็นไหมโอ้โหสวยมากเลยนี่ดูสุดยอดครับแล้วทางล่มด้วยนะไม้ไผ่เยอะนะข้างๆดงไผ่ครับทางยังค่อนข้างจะดิบๆอยู่นิดหน่อยมีรอยรถเครื่องมาช่วงหน้าแรงครับตอนนี้ไม่มีรอยรถเลยนอกจากรอยของคำกสินที่ไปเมื่อกี้นี้แค่นั้นเองรอยเดียวถึงยางล้มเหรอมันมีรอยคนมาหาหน่อด้วยมีรอยคนมาช้อนจะช้อนปลาตันน้ำเกิงครับถึงแล้วต้องเดินลุยน้ำเปล่าไปนู้นนะเราต้องเดินลุยน้ำต่อใช่ไหมอ๋อไม้เกี่ยวคอคันนี้หมดเลยวะโอ้โหสวยมากครับดูแมลงปอสีดำสีเขียวเต็มเลยสีดำเยอะเมื่อกี้เห็นสีเขียวที่ไหนไม่แน่ใจโอ้ดูผีเสื้อแม่ผีเสื้อเยอะแหมทั้งเยอะจริงๆนะจะบอกแหมถอนเท้าต่อครับดูครับใครที่จะมาก็ต้องดูผมเป็นตัวอย่างนะแต่กระทิงพักไม่ได้ลุยน้ำเลยทีนี้ลุยน้ำเต็มๆเลยโอ้
ที่ไม่ได้น้องๆมาไม่ถึงแน่นอนครับวันนี้โอ้โหเสียงน้ำตกกระหึ่มเลยไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเป็นแค่ฝาย ไป ฝายเหรอโอ้นึกว่าเป็นน้ำตก นกดีเฉย นี่ฝายยังแรงขนาดนี้เลยว้าวฝ่ายครับ ต้องโดดเลยนะพี่โดดก่อนเต็มตีนมิดเลยทางขี้เลนล้วนๆแล้วครับโอ้ยตายแล้วโอ้ต้องเดินข้ามแม่น้ำใช่ป่ะโอ้นะข้ามน้ำหลายรอบมากครับโอ้สุดยอดเลยไม่ง่ายครับอย่างน้ำเกิงตะกิ้งทิปตัดน้ำเกิงเลยผมตั้งตอนนี้น้ำอยู่ที่หัวเข่าแล้วมิดหัวเข่าแล้วโอ้โหมิดทรายตีนมิดทรายแห้งๆตรงนี้เป็นเขตน่าจะเป็น1 กิโลแฉะเลยเนี่ยได้อยู่โอ้ฝรั่งมาถึงเปล่าวะ เกียง ฮะ เครื่องเกียง เอาเลยปะทำหน้าเลย ไปต่อน้ ไปต่อน้ำเองแล้วเดี๋ยวพาไปลงน้ำลงห้วยที่ไหนบ้างพี่ก็ไม่รู้แล้วไปตามทางครับมีคนผ่านออกมาอยู่เส้นทางนี้เส้นทางนี้มันก็ไม่แตกต่างอะไรไปจากป่าเลยนะป่าน้อยๆเลยนะนี่น้ำฮอสมันไปทางไหนอะโอ้โหผีเสื้อด้านหน้าสวยมากแต่ผมจะไปถ่ายดูเดี๋ยวพี่ขอไปดูผีเสื้อก่อนนะถึงแล้วเหรอโอ้โหดูผีเสื้อตรงนั้นครับเป็นกองเลยอะไปเกาะหินอะโอ้โหเยอะมากเลยอะโอ้ยน้ำตกสวยด้วยแต่ผมจะพาไปดูผีเสื้อเอารองเท้าเดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ต่อใช่ป่ะคือข้างบนนี้เราเดินตรงไหนตรงนี้ใช่ป่ะ ำตรงนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวพี่ขอเดินไปดูผีเสื้อตรงนั้นก่อนสวยขอเก็บวิวตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะสวยมากเลยโอ้มีปลาด้วยครับเห็นไหมโอ้โหให้ดูใกล้ๆเลยโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ดูวิวครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูผีเสื้อสวยๆครับที่ตลาดน้ำเกิงนะนี่ครับผีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยดูตรงนี้ดูมันบินแตกฝูงครับผมค่อยๆเดินไปนะดูมันมากินอะไรน้ำหวานหรือเปล่าโอ้โหแต่กางเกงผมเปียกหมดแล้วครับเฮ้ยมันมีอะไรไปในกระเป๋ากางเกงวะแต่ต้องเก็บครับโอ้ดูผีเสื้อสวยมากเลยโอ้โหธรรมชาติดิบๆเลยอ่ะโอ้นี่ครับผีเสื้อดูหลายคนคงไม่เคยเห็นแบบนี้มานานแล้วนะนี่เลยตลาดน้ำเกิงครับห้วยทรายครับถ้าไม่มีน้องๆจากห้วยทรายนะหนุ่มหล่อๆจากบ่าวเหล่านี้ครับรับรองว่าแน่ทัวร์คงมาไม่ถึงแน่นอนครับสุดยอดเลยนี่น้ำขนาดโอ้โหงามแต้ๆอ่ะงามเห็นไหมไม่หนีด้วยไหมมันไม่หนีเลยอ่ะงามดูใกล้ๆเลยเห็นไหมดูผมจะดูใกล้ๆได้มันขนาดไหนจริงหนีโอ้โหนี่ใกล้มากมันยังไม่หนีเลยดูจ่อเข้าไปดีกว่านี่ครับจ่อเลยนะเนี่ยโอ้ยมันกำลังเพลิดเพลินกับการได้กินน้ำหวานเนาะโอ้โห
ป่าดงดิบชัดๆไม่ถึงขนาดนั้นนะโอ้โหแล้วดูธรรมชาติเป็นไงไปโอเคไปต่อครับสุดยอดคุณนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากโอ้โหครับผจญภัยแล้วดูน้ำนี่แล้วดูแนวมุมลงเลยเป็นไงอะเกือบถึงขาอ่อนนี่ก็เป่าเปียกเลยนะครับต้องเก็บของให้ดีเลยเป็นไงบ้างเยี่ยมมากเลยน้องๆโอ้ รองเท้าไม่เป็นรองเท้าแล้วเกิบไม่เป็นเกิบแล้วเนี่ยดูเกิบพี่ดิเละไปหมดละมันมีหนามไผ่เฮ้ยทางชันโอ้ป่าชัดๆขึ้นเขาชัดๆดูสภาพผมบ้างตอนนี้เหนื่อยได้ใจแล้วเหงื่อไหลแล้วโอ้ยมันได้ใจโอ้โหดูทางนี่หรือทางคลองเป็กน้ำครับโอ้ได้ยินเสียงน้ำตกใกล้ๆแล้วโอ้โหอมหัวแทบติดพื้นเลยเมื่อกี้ก้มเดี๋ยวดูอุโมงค์มาดิอุ้ยเกือบทิ่มตาเลยเราลงชมน้ำตกตรงไหนแปลงหน้าปัดรถตรงนี้นี่คือจุดชมน้ำตกจุดหนึ่งมันมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ยต่อไม่รู้นะมันยังได้สำรวจอย่างเป็นทางการนะฝรั่งผมคิดว่าก็น่าจะยังไม่ถึงดีเท่าที่ควรถ้าดูคลิปผมไปก็อาจจะเจอเดินขึ้นเขาดีๆนี่เองครับโอ้ยโอ้ยสุดยอดป่าน้ำเกิงครับถึงแล้วโอ้สุดยอดมากๆเลยได้ใจนี่โอ้สวยไหมครับโอ้ยแล้วก็ถ้าไม่มีน้องๆพวกเขาเหล่านี้ครับน้องๆจากห้วยทรายนะรับรองไม่ถึงป่าน้ำเกิงแน่ครับสำหรับผมอันแน่โทกินที่รออะไรครับเดี๋ยวค่อยไปล้างแข้งล้างขานะโดดติดไปโดดเลยโอ้โหจะขึ้นไม่ได้ไม่กำหัวทิ่มเลยโคตรชันมากเลยอะโอ้โหดิลดลงไปนี่ไม่ต้องคุยเลยเห็นไหมโอ้ร้อนตีนมากเลยอะ
แล้วก็นี่คือด้านล่างใส่น้ำเกิงครับที่จะไปอยู่ทานน้ำที่เป็นหล่อเลี้ยงชาวบ้านแล้วก็พวกคนที่ปลูกดอกกล้วยนะครับสุดยอดบรรยากาศกับแม่รถช่องน้องออนไลน์ครับนี่ครับขออนุญาตดูเนวิเกเตอร์ตรงก่อนน้องต่อนะน้องต่อห้วยทรายนะเหนื่อยนะดูเลยรถเกือบเจ๊งแต่ไม่เจ๊งแล้วก็น้องสินน้องขำนะให้ดูครับเผื่อสาวๆคนไหนติดใจนะนี่คือน้องสินนะคนนี้นะแล้วก็นี่คือน้องขำนะที่นำทางด้วยกันมาครับแต่ยังไม่จบแค่นี้ครับเรายังมีน้ำอุ่นอยู่จะเล่นน้ำหรือว่าจะล้างขาโอ้ยร้อนมากครับมาดูน้องเดินนะดูความแรงของน้ำครับมาก็ขอเก็บภาพความประทับใจแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาผมบอกได้เลยว่าน้อยคนมากๆจะได้มาครับถ้าไม่ใช่อันนี้ดูครับกินยูนอนอะไรครับความสุขที่การเดินทางครับต้องแบบนี้เลยแล้วดูสภาพพื้นป่าที่นี่เป็นไงโอ้โหยังค่อนข้างเป็นธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ เจอกันต่อยังไม่จบนะน้ำอุ่นยังไม่เจอเลยทางรถเกือบดับแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะเจอด้วยหรือเปล่านะครับเสนหันหน้ามามองกล้องหน่อยขำด้วย ดูบ่าวรอจากห้วยทรายครับนำทีมมาครับแล้วก็มีน้องต่อครับที่ขำได้เลยเดี๋ยวเขาจะกระโดดน้ำรู้ว่าไงว่าจะกระโดดน้ำมาเฮ้ยสูงนะเคยโดดเหรอเคยโดดเหรอเอาไปเล่นน้ำนะดูน้องๆโดดน้ำนะครับสูงมากเลยนะกล้าเปล่าเฮ้ยระวังหินนะมีไม้นะทำใจดีรู้สึกว่าโดนไปแล้วโอ้โหมันแล้วโอเคโอ้โหสุดยอดครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับแน่ดูครับความสุขที่การเดินทางครับไม่มาไม่ดูครับต้องเป็นแน่หัวเท่านั้นครับที่สำคัญครับน้องต่อครับเพื่อนที่อยู่ในยูทูบที่คนมาในคนนี้เลยต่อโทรศัพท์เหรอนี่คือน้องต่อนะก็อุตส่าห์เป็นไกด์ที่ให้ผมได้มาครับต้องขอบคุณน้องต่อมากเช่นกันครับแล้วอย่าลืมติดตามชมครับการเดินทางยังไม่จบสิ้นแค่นี้ครับสุดยอดการเดินทางครับมาเจอกันครับตัดน้ำเกลือมาแล้วครับก็มาสู่เส้นทางเดิมครับเส้นทางทุลักทุเลครับแล้วก็ดูทุ่งนาไปด้วยดูวิวภูเขาไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศรอบข้างไปด้วยครับว่าเป็นยังไงอุ้ยวิวดีครับถ้าเย็นๆผมว่าน่าจะสวยงามมากๆเลยถ้าใครไม่ได้มาปลูกบ้านแถวนี้นะผมคิดว่าน่าจะกินบรรยากาศแบบสบายใจสูดโอโซนแบบบริสุทธิ์เลยแต่ว่าภูเขาชักหัวโล้นนะ แต่ด้านหลังยังเป็นป่าอยู่นะครับกล้วยหักมุกน่าจะเป็นกล้วยหักมุกกล้วยหอมลูกสูงใหญ่มากโอ้เส้นทางก็เป็นเส้นทางค่อนข้างที่มีรถสัญจรไปมาน้อยมากครับนะโอ้คนยังดำนากันแถวเลยอันนี้คนดำนาอยู่ครับโอ้โหพี่ลงเลยก็ได้นะเอาเลยครับค่อยโอ้โหตายโดนดูเส้นทางธรรมชาติด้วยครับที่นี่เขาดำนาคล้ายๆกันในเมืองป่ะอ๋อก็มีนี่ครับมีดำนาแต่มีผู้ชายดำนะเห็นไหมใส่หมวกดำนากันเป็นแถวเลยไม่มีเตยนะโอ้โหพี่ลงเลยก็ได้ต่อง่ายกว่าอะไรเดินถ่ายคลิปไปแล้วโอเคครับขออนุญาตเดินที่ว่าทางไม่ค่อยดีนะคนดำนาที่นี่เต็มเลยตอนนี้อยู่เวลาประมาณบ่ายโมงไป2 โมงกว่า2 โมงครึ่งแล้วทางยังไม่ค่อยดีครับเห็นไหมโอ้คนยังดำนาอยู่เลยร้อนดีครับร้อนมากๆครับเดินทางต่อดีกว่านะครับดูบรรยากาศและความรู้สึกที่ผมได้สัมผัสแล้วเพื่อนๆก็คงจะอินไปกับผมกับอันแน่โดดกิจนออะไรครับเจอกันเข้ารอบการเดินทางต่อ
จะบอกทางตันนั่งหัวเราะเลยนะ โอ้โหสวยงามมากเลยอุ้ยอุ้ยโดนเป็นไรมากวะท้องกระแทกป๊าบทางไม่ดี ถ้าทางไปลงมาให้พี่เดินดีกว่าสงสารรถมากเลยครับทางไม่ดี นะครับโอ้ดีกินต่อ โดนขาตั้งอยู่ไม่เป็นไรโอ้ยเงินเสียวมากเลยน้องต่อมางานนี้ ปกติต่อรถอะไรมารถเครื่องมาปะ ครับเจเป็นรถโซนิกครับ เป็นโซนิกนะนี่เป็นรถอัตโนมัติโอ้นี่ครับประดำน้ำอื้อหือว่าไง แมนยูเนี่ยแมนยูเนี่ย ใครเหรอ แมนยูเนี่ย น้องกำลังถามอะไรกันนะผมไม่เข้าใจเถียงนาคืออะไรต่อ เหมือนสูบสวน ฮะ คืออะไรดำนา ดำนา ดำนา อ๋อเขาตุบสวน อ๋อดำนา ร้อนมากครับ แล้วก็เส้นทางน้ำร้อนนี่ไหวไหมต่อดูรถก่อนก็ได้ พี่สงสารรถมากเลย ต่อเราไปนู่นก็ได้ตรงนี้ไม่นั่นหรอก ต่อจะพักรถก่อนไหมหรือว่ายังไงอ๋อถามทางปาด ถามทาง โอเคถามทางดีกว่าชัวร์รอถามทางครับอ๋อนี่ครับดูทุ่งนาที่ห้วยทรายครับ นี่คือชนบทจริงๆนะที่ห้วยทรายผมคิดว่าไม่มีใครได้มาเห็นแบบนี้นะวิวสวยมาก คนดำนาเต็มเลยใครมามองหน้านี่เขาเก็บก้าอยู่นู่นเลยดำนาโอ้วิวดีครับสุดยอดครับถามทางก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า อ่ะรอลุ้นไปนั่งรอบนเถียงนาดีกว่าเราขอนั่งลุ้นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับดูวิวไปด้วยนะครับกับแน่ทัวร์แล้วก็น้องๆจากห้วยทรายครับพี่รอตรงนี้นะครับโอเคครับลุ้นกันต่อไปว่าจะได้เจอหรือเปล่าไปต่อครับถูกทางละ ย่างไปตามหลังนา อีกไกลปะย่างไปตามร่องนา แมน อ๋อใกล้ถึงแล้วนะ บ้านเราเป็น อ๋อเหรอบ่อนนู้นนะโอเคใกล้ๆแล้วอีกนิดนึงนะอีกอึดใจเดียวครับโอ้ยร้อนดีจังร้อนมากครับร้อนเหรออยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในนาฮะยังไงนะ เดินไปตรง เดินตามทางไปจนสุดทางนู้นเลยเหรอ บ้านห้องต้นไม้ ไปดู เพราะไม่ค่อยมีคนมานะ ผมก็นี่แหละมารายแรกๆเลยในนามของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโอ้ยว่าจะทำผ่านแล้วป่ะวันเนี้ยเราเลาะไปสักแป๊บนะครับไปเจอกันที่บ่อน้ำร้อนนะครับกับอันแน่นรวมเป็นเรื่องราวหลักครับต่อชีวิตการเดินทางครับร้อนมากๆเดินไปนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคือตรงนี้คือเป็นสายน้ำโอ้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับโทรศัพท์ออกก่อนไปตรงนู้นดีกว่าเอาอะไรพี่ไปตรงนี้ดีกว่าพี่มีของหลังเฮ้ยโอ้ยต้นอะไรวะมันเป็นนานเลยใช่ป่ะไม่รู้น้องลงน้ำอีกแล้วผ้าใบก็ผ้าใบเปียกมันจะเปียกไงนะครับไป
โอ้โหทานน้ำเลยใสสวยมากงานนี้เละเลยอะไม่คิดว่าห้วยทรายจะมีแบบนี้ด้วยอ๋อนี่เหรอหอนตึ๊บอ๋อน้ำฮอนเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหข้ามแม่น้ำมาซะสวยงามดูครับแม่น้ำข้ามมาซะอย่างสวยงามเห็นไหมดูทานน้ำโอ้โหสวยมากเลยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นอย่างที่ผมเห็นนะมันสวยงามมากๆเลยเห็นไหมไหลเป็นสายทานแล้วก็น้ำใสเย็นสบายนะ ร้อน เฮ้ยร้อนแล้วเหรอ เอาผมจะโอ้โหแต่ละกลิ่นร้อนแล้วว่ะขออนุญาตโดนตรงนี้ก่อนโอ้โหป๊าดโอ้สุดยอดร้อนมากเลยมันมาจากแถวนี้นี่เองอ๋อบ่อน้ำร้อนนี่เองสุดยอดนี่ครับร้อนเลยครับ มีคนเอาไข่มาต้มด้วยลอยเห็นไหมน้ำเดือดตรงนี้น่าจะร้อนมากครับโอ้แต่ว่าที่สำคัญมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติล้วนๆเลยครับไม่มีใครเข้ามานะเห็นไหมภูเขาล้อมรอบบวกกับทุ่งนาล้อมรอบครับโอ้โหสุดยอดครับแล้วก็มีแม่น้ำสวยๆที่ตั้งให้ข้ามอยู่นิดเดียวครับและนี่คือการเดินทางอันเขาเรียกว่าไงอันที่หาความสุขไปได้ในตัวเมืองครับเพราะว่ามีธรรมชาติล้อมรอบแล้วก็มีสิ่งที่น้อยคนยากจะเข้ามาถึงแต่ผมมานั่งโทรกินเพื่อนออนไลน์ก็มาถึงจนได้นะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับหนุ่มห้วยทรายชื่ออีกครั้งหนึ่งน้องขำน้องอะไรนะน้องต่อน้องอะไรนะน้องศิลป์หนุ่มหล่อจากห้วยทรายที่พามาถ้าไม่มีน้องๆผมมาไม่ถึงแน่นอน 100% ครับสุดยอดการเดินทางอีกหนึ่งทริปการเดินทางที่ห้วยทรายครับกับมาแน่นอนคุณไม่ต้องอะไรครับความสุขการเดินทางครับเราเจอกันต่อนะครับกับอะไรเหรอน้องเล่นอะไรวันนี้บอลเหรอดีมากครับชื่นใจนี่สุดยอดครับน้ำเย็นมากโอเคนะไปยังกินที่โรงออนไลน์กับมาแน่ดอกความสุขที่การเดินทางครับโอเคเรียบร้อยไปต่อไหมไหวไหมไหวไหวก็ไปต่อไป